พบกันเช้าวันพฤหัสบดีที่27ตุลาคมนะครับเช้านี้ก็ท้องฟ้าหลัวๆนะเป็นสัญญาณเปลี่ยนฤดูแหละหน้าหนาวก็อาจจะมีบ้างในช่วงเปลี่ยนฤดูมีเมฆหมอกบ้างนะครับแต่อากาศเย็นเมื่อวานที่อุบลราชธานีมีฝนโปรยมานิดหน่อยนะครับเห็นกรมอุตุท่านว่าก็จะมีฝนมาบ้างในช่วงนี้เพราะว่าเป็นช่วงเปลี่ยนฤดูนะครับช่วงเปลี่ยนผ่านฤดูจากฤดูฝนเป็นฤดูหนาวนะครับ ใส่ไม่อยากถอดแล้วเสื้อตัวนี้ใส่ตั้งแต่เมื่อคืนแหละนะเมื่อเช้าไปวิ่งกลับมานี่กลับมานี่ยังไม่อยากจะถอดเลยขออนุญาตมาครบพอคุยกันนิดนึงนะครับเดี๋ยวจะไปหาเสื้อเขียวมาใส่ ดีแล้วโชคดีนะที่เราไม่ไปซื้อเสื้อขาวมาไว้นะ เด็กของก็ชื่นมื่นแหละชั่วโมงนี้นะครับพูดอะไรทำอะไรก็ดูดีไปหมดแหละนะเช้านี้นะ โอเคนะครับ เมื่อวานนี้เราจ่อหัวกันไปว่าจะมาคุยกันเรื่องจีน คือจีนเนี่ยวันนี้มันมีประเด็นท่านสีจิ้นผิงท่านได้ก็เรียกว่าอะไรคาดว่าท่านจะอยู่ในตำแหน่งต่อไปนะครับเพราะว่าตอนนี้ท่านเป็น7คณะบูริตบูโรแล้วนะครับซึ่งในนี้เนี่ยเขาก็จะสุดท้ายก็จะมีการเลือกว่าใครจะไปทำหน้าที่อะไรในการบริหารประเทศใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นประธานาธิบดีประธานเสนาธิการทหารนะครับรองประธานาธิบดีนายกรัฐมนตรีหรือต่างๆนะครับนั่นแหละก็ในปีหน้านะครับซึ่งก็คาดว่าก็จะอยู่ใน7ท่านนี้แหละและไม่รู้ว่าท่านศรีจะเป็น president ต่อไหมก็คงเขาคาดว่าท่านจะเป็นแหละทั้ง secretary president ด้วยนะครับ ไอเลขาธิการคณะคอมมิวนิสต์พรรคคอมมิวนิสต์จีนด้วยโทษที่ตำแหน่งหนึ่งนะครับในคณะบูริตบูโรเนี่ยแต่มันมีประเด็นที่พอการประชุมผ่านไปเนี่ยมันมีประเด็นเรื่องในการประชุมวันสุดท้ายที่เห็นภาพซึ่งปกติเราไม่ค่อยได้เห็นนะเพราะสมัยก่อนเราประชุมเราฟังการประชุมคณะพรรคคอมมิวนิสต์จีนเนี่ยเราก็ฟังแล้วก็สำนักข่าวซินหัวใช่ไหมซินหัวเนี่ยก็จะออกมามีภาพให้ดูบ้างแล้วก็มีเรื่องที่เขาอยากจะบอกให้เราฟัง แต่ตอนนี้มันเหมือนว่าเขาเปิดเป็นโอเพนการประชุมครั้งนี้เป็นครั้งที่20นะการประชุมพรรคคอมมิวนิสต์จีนรอบนี้เป็นครั้งที่20นะครับครั้งที่20เนี่ย5ปีครั้งเขาประชุม5ปีครั้งเนี่ยแสดงว่า100ปีใช่ไหม100 ปี52เป็น10ครั้งที่20ก็คือ100 ปีแล้วพรรคคอมมิวนิสต์จีนนะครับแต่มันก็มีพัฒนาการมาเรื่อยแล้วจนครั้งนี้ไม่รู้เขาคิดยังไงนะเขาเปิดให้มีสื่อเข้าไปสามารถเข้าไปสังเกตการณ์นะบันทึกภาพทำข่าวได้นะครับแต่แม้ถ้าเป็นพวกสมัยก่อนเป็นกล้องทีวีกล้องถ่ายรูปมันก็ไม่มีประเด็นหรอกเพราะว่าพวกนั้นมันต้องบันทึกเสร็จแล้วถึงจะมาตัดต่อหรือว่าอะไรถึงจะลอนออกอากาศบอดแคสต์ได้ใช่ไหมครับแต่ยุคนี้ไม่ใช่ไงมันมือถือมันทุกคนมีสมาร์ทโฟนทุกคนมีแม้แต่กล้องที่เป็นดิจิตอลไทป์เนี่ยมันก็สามารถบอดแคสต์ไลฟ์ได้ด้วยซ้ำไปนะครับมันก็เลยเห็นภาพแบบนี้ที่ประเด็นที่วันสุดท้ายที่เกี่ยวกับท่านอดีตประธานาธิบดีหูจินเทาที่
ฟังดูเขาก็บอกว่าสำนักข่าวซินหัวก็บอกว่าท่านไม่สบายก็ไปพักนะครับ แต่ว่ามองเห็นภาพมันก็เห็นรายละเอียดเพิ่มเติมเลยเมื่อเช้าดูรายการของคุณสุทธิชัยหยุ่นเอาภาพมานำเสนอนะมันเหมือนกับมีประเด็นอยู่ แต่ก็มันก็สุดท้ายก็ดำเนินการไปด้วยความเรียบร้อยแหละเราเห็นภาพมันก็อาจจะดูมีเครื่องหมายคำถามใช่ไหมแต่สุดท้ายอย่างที่บอกพรรคคอมมิวนิสต์จีนเขาก็มีการขับเคี่ยวต่อสู้กันในทวงดุลอำนาจกันใช่ไหมครับเพื่อจะช่วงชิงความเป็นผู้นำในพรรคซึ่งมีเป็นปกตินะครับธรรมดาประเทศใหญ่ขนาดนั้นนับภาษาอะไรประเทศเราแค่นี้ยังแทบจะฆ่ากันตายใช่ไหมครับ เขาก็ขนาดนั้นแล้วก็เขาก็มีพรรคพวกแน่นอนในพรรคคอมมิวนิสต์เองซึ่งมีสมาชิกรวม100 ล้านคนเนี่ยนะครับโอ้พรรคใหญ่จริงๆ สมาชิกพรรคเยอะคือจริงๆเขาก็สนับสนุนกันมานานท่านสีกับท่านหูใช่ไหมสมัยตอนที่ท่านหูจินเทาเป็น president เป็น secretary เป็นประธานาธิบดีเป็นเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์ท่านสีก็เป็นหรือว่าเป็นก็เรียกว่าอะไรเบอร์2ใช่ไหมท่านเป็นรองประธานาธิบดีสุดท้ายก็ถ่องต่ออำนาจมาให้ท่านสีนั่นแหละนะเพียงแต่ว่าจะมีประเด็นเราก็ขาดเดากันไปต่างๆนั้นนะครับก็อาจจะมีบ้างเนี่ยแต่ว่าสุดท้ายมันก็ผ่านไปแล้วนะครับโอ้ถ้าพูดถึงจีนเนี่ยเราค่อยมาสนทนากันเป็นตอนหนึ่งเลยนะเอาให้ชัดๆเลยว่ามันเหตุลำดับการพัฒนาการของพรรคคอมมิวนิสต์จีนคือ100 ปีใช่ไหมแต่ว่าตั้งพรรค100 ปีนี่ไม่ใช่หมายว่าประสบความสำเร็จเลยนะ100 ปีนี่มันก็ต้องปีนี้2022มันก็ต้องนู่นแหละตั้งแต่1920หรือ1910กว่านู่นแหละใช่ไหมครับ20กลมๆนะ100 ปีปี2022กับปี1922กลมๆนะแต่จริงๆก่อนหน้านั้นอยู่นิดหน่อยนะครับ แต่กว่าที่พรรคคอมมิวนิสต์จีนจะสามารถเข้ามามีอำนาจในการบริหารประเทศจีนได้เนี่ยมันก็ใช้เวลาพอสมควรเพราะว่าฝั่งเขาเพิ่งคือถ้าผมจำไม่ผิดประธานเหมาเนี่ยน่าจะได้เป็นผู้นำจีนหลังสงครามโลกครั้งที่2นะซึ่งมันไม่ใช่ปี1920แน่นะมันก็เนี่ยประมาณปี1940-50เนี่ยใช่ไหมครับเดี๋ยวไปผมขออนุญาตรื้อฟื้นความจำสักก่อนนะเรื่องพวกนี้จะได้ไม่คลาดเคลื่อนนะแต่ว่าถึงกระนั้นก็อย่าเอาไปอ้างอิงที่ไหนแล้วคุยกันสนุกกันนะครับแต่ว่าเห็นไหมอย่างเมื่อวานนี้เราคุยกันเรื่องท่านฤาษีสุนักนะผู้นำอังกฤษนายกรัฐมนตรีอังกฤษท่านใหม่เนี่ยซึ่งท่านมีเชื้อสายอินเดียเนี่ยมันจะเกิดแรงกระเพื่อมเกิดเขาเรียกว่าอะไรความสัมพันธ์เชิงดุลอำนาจใหม่อังกฤษเนี่ยเขาคืออินเดียเนี่ยเขาได้รับเอกราชไปจากอังกฤษนี่หลายปีแล้วนะตั้งก่อนเราเกิดผู้ว่านั้นดีกว่าเราเกิดมาเราก็ได้ยินชื่อมหาตมะคานธีแล้วใช่ไหมเราเกิดมาซึ่งเขาก็นั่นแหละยุคนั้นแหละที่เขาปลดแอกไหมก็คือเรียกร้องเอกราชจนได้รับเอกราชจากอินเดียจากอังกฤษนะครับนั่นก็70 ปีแล้วนะเรายังไม่เกิดเรายังไม่เกิดอันนี้ก็ทันทีที่ท่านสุนักเนี่ยท่านฤาษีสุนักเนี่ยได้เป็นผู้นำอังกฤษท่าน
ผู้นำอินเดียคนปัจจุบันเนี่ยท่านนเรนทราโมดีเนี่ยนะครับท่านก็ทวีตแสดงความยินดีในนามของคนอินเดียเห็นไหมแล้วก็มันมีอะไรลึกซึ้งกว่านั้นนะเราจะเห็นในวอร์ดดิ้งต่างๆที่ท่านสื่อไปนะถึงความร่วมมือต่างๆในอนาคตในความที่เป็นท่านมีเชื้อสายอินเดียได้เป็นผู้นำอังกฤษเนี่ยผมเห็นแล้วว่ามันจะมีนัยยะอะไรต่อเนื่องไปอีกเยอะเป็นก็เรียกว่าเป็นความสัมพันธ์ที่เราอาจจะไม่เคยเห็นมาก่อนนะใครจะไปคิดว่าอย่างที่ว่านะคนเชื้อสายอินเดียซึ่งในอดีตก็คือผู้ที่ถูกปกครองโดยจักรวรรดิอังกฤษใช่ไหมครับจะสามารถวันหนึ่งจะสามารถก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำอังกฤษเองได้นะในนามของพรรคอนุรักษ์นิยมด้วย Conservative Party นี่นะใครจะไปเชื่อใช่ไหมครับถ้ามาจากพรรคเลเบอร์พรรคแรงงานเราก็ว่าไปอย่างนะแต่ว่านี่พรรคอนุรักษ์นิยมแท้ๆนะเห็นไหมแล้วเราก็เห็นมันผิดทิศผิดทางผิดขั้วผิดอะไรกันแต่ว่าเอาล่ะมันหนึ่งเป็นความเป็นอินเดียด้วยกันเป็นท่านก็เข้าใจว่าท่านฤาษีสุนักนี่ท่านก็นับถือศาสนาฮินดูด้วยนะใช่ไหมแล้วก็พรรคที่มีอำนาจของอินเดียวันนี้ก็คือพรรคอะไรพรรคของท่านโมดีเนี่ยนเรนทราโมดีเนี่ยคืออินเดียเนี่ยหลังจากที่ได้รับเอกราชมาจากอังกฤษเนี่ยเขาก็จะมีก็เป็นประชาธิปไตยแหละใช่ไหมก็ถอดแบบมาเลยนะมีระบบรัฐสภามีนะครับมีนายกรัฐมนตรีมีประธานาธิบดีซึ่งแทนคิงแทนกษัตริย์ก็มีประธานาธิบดีแต่ว่าไม่มีอำนาจอะไรนะครับในเชิงสัญลักษณ์แต่ว่าผู้บริหารบ้านประเทศก็คือนายกรัฐมนตรีผ่านรัฐสภานะครับสองพรรคคล้ายๆกันกับอเมริกาอะไรอย่างนั้นนะครับคล้ายๆกันเนี่ยอเมริกามีรีพับลิกันกับเดโมแครตใช่ไหมอังกฤษเองจริงๆก็มีหลายพรรคนะแต่ว่าพรรคที่ขับเคี่ยวใหญ่ๆก็นี่แหละพรรคคอนเซอร์เวทีฟนี่แหละพรรคอนุรักษ์นิยมกับพรรคเลเบอร์พรรคแรงงานนะครับที่สลับกันอินเดียเดี๋ยวนะพรรคของท่านโมดีวันนี้ภราติยะชนตะผมน่าจะออกเสียงถูกนะมันคือภราติยะภารตะภราติยะชนตะนะครับเป็นพรรคการเมืองที่ครองเสียงข้างมากในรัฐสภาอินเดียในขณะนี้นะครับก็หลายปีแล้วช่วงหลังนี่พรรคภราติยะชนตะประสบความสำเร็จในครองเสียงข้างมากก็ต้องยอมรับแหละช่วงแรกๆไม่ใช่แบบนี้ช่วงแรกๆเนี่ยหลังจากที่อินเดียได้รับเอกราชมาจากอังกฤษนะครับพรรคที่ครองเสียงข้างมากและได้รับการเลือกตั้งเป็นผู้นำมาต่อเนื่องยาวนานนะก็พรรคของท่านมหาตมะคันธีใช่ไหมครับจนถึงรุ่นหลังๆมาเนี่ยอินทิราคันธียาวหาลาลเรเนรูพวกท่านราจีฟคันธีจนล่าสุดเนี่ยท่านโซเนียอะไรเนี่ยทอคันธีเนี่ยใช่ไหมครับคือพรรคคองเกรสนะครับพรรคคองเกรสก็มีอำนาจชนะการเลือกตั้งในอินเดียมายาวนานแต่ช่วงหลังๆเนี่ยจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จนะครับเมื่อเทียบกับ
ยุคก่อนนะครับตอนนี้เป็นภาราติยชานาตะนะครับของท่านนเรนทราโมดีนะครับคราวนี้ประเด็นความสัมพันธ์เนี่ยมันมีเรื่องที่จะต้องก็เรียกว่าอะไรติดตามอย่างเขาเรียกว่าใกล้ชิดเลยแหละเพราะว่ามันอินเดียนี่เขามีประชากร1,400 ล้านคนนะครับอังกฤษเองถึงแม้จะมีประชากรไม่เยอะเท่าเราบ้านเรานี่แหละ50-60 ล้านคนไม่เกินนี้นะครับแต่ว่าเขาก็มีก็เรียกว่าบทบาทนำในเวทีโลกนะครับเพราะว่าเป็นผู้ที่เป็นอดีตมหาอำนาจเก่านะครับแล้วก็มีประเทศในเครือจักรภพอังกฤษทั้งในอดีตและก็ที่ยังเหลืออยู่ในปัจจุบันเนี่ยอยู่จำนวนไม่น้อยนะครับแน่นอนบทบาทสำคัญก้าวไปทางไหนขยับไปทางไหนก็มีผลกันทั้งสิ้นนะครับกับเป็นประเทศเดียวไม่กี่ประเทศที่ออกมาจากEU กลุ่ม EU นะครับมันในหลายประเทศเนี่ยต้องการเข้า EU นะโดยเฉพาะโซนยุโรปตะวันออกที่อยู่ในแนวที่ติดกับเอเชียกลางติดกับรัสเซียใช่ไหมครับอยากเข้ากลุ่ม EU แต่อังกฤษกับ Brexit ขอออกจากกลุ่ม EU นะครับและวันนี้อังกฤษก็มีปัญหามากมายแต่หมากเดินก้าวเดินหมากครั้งนี้ต้องยอมรับว่าแหลมคมมากนะครับดูเหมือนว่าจะทำให้อังกฤษคือไม่เชิงเฉพาะอังกฤษนะคือจริงๆมันก็เครือจักรภพมีความก็เรียกว่าถูกโฟกัสถูกหันกลับมามองครั้งหนึ่งเครือจักรภพที่ยังเหลืออยู่นี่นะครับเราเห็นแล้วใครบ้างใหญ่ๆก็ออสเตรเลียใช่ไหมครับนิวซีแลนด์ออสเตรเลียซึ่งมีบทบาทในเวทีโลกอยู่ระดับหนึ่งนะครับแล้วก็แคนาดานะครับนี่ก็เป็นประเทศประชากรไม่มากหรอกแต่ว่าพื้นที่ประเทศกว้างใหญ่ไพศาลนะครับทรัพยากรมหาศาลนะครับนั่นก็เป็นแต้มต่อของอังกฤษแล้วนะครับพอได้ใจผมใช้คำว่าได้ใจก่อนนะคือบาดแผลในอดีตมันมีแล้วแหละคนอังกฤษกับอินเดียนะครับแต่ว่าการกระทำก้าวย่างเดินครั้งนี้มันได้ใจคนอินเดียไปค่อนประเทศอย่าบอกว่าหมดเลยค่อนประเทศแล้วกันเนาะบางทีคนชอบก็มีคนไม่ชอบก็มีเพราะในประเทศเดียวกันเองเขาก็ยังมีคนละฝักคนละฝ่ายใช่ไหมครับเป็นธรรมดาว่ากันความคิดเห็นความคิดอ่านทางการเมืองความชอบความจริตทางการเมืองของแต่ละคนไม่เหมือนกันไม่ว่ากันก็มีคนเชียร์คนชอบแหละนะครับ นั่นหมายความว่าน้ำหนักของอังกฤษก็จะมีน้ำหนักเงาหมัดนะ ใช่คำว่าเงาหมัดแล้วกัน ก็จะหนักขึ้นก็จะใหญ่ขึ้นเพราะเหมือนกับมี1,400 ล้านฮินดูที่อินเดียเหมือนเป็นเงาให้กับท่านฤาษีสุนัขตัวนี้สำคัญ
สำคัญมากคือบางคนอาจจะบอกเฮ้ยมันเกี่ยวอะไรคนเขาก็เกิดอินเดียเกิดที่อังกฤษนะพ่อแม่ถึงจะเป็นคนอินเดียไม่ได้อยู่อินเดียนะเพราะเท่าที่ทราบผมไปอ่านดูแป๊บๆพ่อแม่ของท่านสุนัขเนี่ยท่านเขาเป็นหมอนะพ่อแม่เป็นหมอพ่อเป็นหมอแม่เป็นเภสัชกรเขาย้ายมาจากแอฟริกาใต้นู่นนะก็โอเคแต่สมัยก่อนเนี่ยมันอังกฤษเขาก็เป็นเจ้าอาณานิคมทั้งอินเดียแล้วก็แอฟริกาใต้แหละมันเป็นการก้าวข้ามไปข้ามมาระหว่างแอฟริกาใต้กับอินเดียเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดาเรื่องอังกฤษก็ตามเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดานะเพราะมันเราก็เห็นกันเป็นเรื่องธรรมดาแหละเพียงแต่ว่าเขาก็สัญชาติอังกฤษแหละนะครับแต่เชื้อชาติเขาเนี่ยอินเดียแม้จะอยู่พ่อแม่จะอยู่ที่แอฟริกาใต้ย้ายมาที่อังกฤษก็ตามแต่ว่าหน้าก็อินเดียหน้าแขกอยู่แล้วมันหนีไม่พ้นเหมือนดูยังไงก็หน้าจีนอะไรประมาณนี้นะครับดูยังไงก็หน้าฝรั่งอะไรประมาณนี้นะครับหรือก็ยังดูยังไงก็เป็น คือแขกก็คือแขกเราดูไม่ยากนะครับมันหนีไม่พ้นในชาติพันธุ์นะครับแต่ว่าโอเคท่านมีความเป็นสากลอยู่แล้วล่ะเรียนหนังสือก็เก่งเกิดอังกฤษเรียนอังกฤษแล้วก็ไปเรียนอเมริกาด้วยนะก็ผสมผสานวัฒนธรรมการศึกษาแล้วก็ความเชี่ยวชาญทางด้านการบริหารแล้ววันนี้ก็กล้ามาเป็นผู้นำอังกฤษนะครับตรงนี้แหละผมว่ามีอะไรที่จะต้องติดตามแล้วก็เห็นความเคลื่อนไหวแล้วเพราะทุกวันนี้มันง่ายผ่านสื่อต่างๆเนี่ยมันการสื่อสารการให้ประกาศเนี่ย announce มากันไปเนี่ยว่าผม support คุณนะผมอะไรคุณนะเชียร์คุณนะหรือว่าผมไม่ชอบคุณนะอันนี้มันง่ายมันง่ายมันก็เลย ยิ่งเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นคือโซเชียลไม่ใช่distancing เนี่ยโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยมันทำให้เกิดเวฟได้คลื่นสะท้อนได้เร็วนะครับแล้วก็ผลตอบรับไวนะครับแต่ก่อนเราอาจจะคิดโอ้มันกว่าจะเจอกันเป็นเดือนเป็นปีใช่ไหมครับนั่งล่องเรือกันมาทุกวันนี้ไม่ใช่แล้ว suddenly เลยนะครับก็ติดตามแหละย่างก้าวทุกย่างก้าวของท่านฤาษีสุนัขเนี่ยอย่างที่เรียนวันที่ท่านไปเหยียบแผ่นดินอินเดียนะครับจริงๆพ่อตาแม่ยายท่านก็อยู่ที่นั่นเมียท่านก็เป็นคนอินเดียไง ก็ไม่มีอะไรเลยนี่ไงมันก็คือไม่รู้จะอธิบายไงแล้วมันนี่มันสุดยอดแล้วนะมันนี่ไงอังกฤษวันนี้ต้องยอมรับว่าเฉียบขาดเฉียบคมยิ่งกว่าวันที่อเมริกันชนได้ท่านบารักโอบามามาเป็นผู้นำอีกด้วยซ้ำจริงไหมครับคือบารักโอบามาเนี่ยท่านเป็นคนผิวดำไงซึ่งเราก็รู้แบบตามประวัติศาสตร์คนขาวคนดำในอเมริกาเนี่ยมันระบบค้าทาสกดขี่ข่มเหงกันยังไงแล้วก็สุดท้ายเขาก็พัฒนาการมาถึงวันนี้แล้วก็จนกระทั่งมีผู้นำเป็นคนผิวดำมันก็ revolution เหมือนกันนะแต่นั่นมันก็อยู่ในวงอเมริกันไงโอเคท่าน บารักท่านก็จะได้อะไรแนวร่วมบางอย่างจากกลุ่มคนผิวดำที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆทั่วโลกนะครับนะท่านสมาร์ทอยู่แล้วแล้วก็เป็นคนเฉียบแหลมเฉียบคมแต่ท่านสุนัขนี่ไม่ต้องไปเยอะแค่หน้าแขกแล้วเราบอกว่าคนอินเดีย 1,400 ล้านคน แค่อินเดียนะครับจบแล้วมันไม่ได้จบแค่นั้นคืออังกฤษเองเขาก็มีฐานความสัมพันธ์ในเครือจักรภพทั่วโลกนะวันนี้สนุกนะครับเดี๋ยวมีเวลาก็ติดตามกันไปนะเอาเรื่องท่านสุนัข
วันใดที่ท่านไปเช็คแฮนด์โอบกอดกับท่านนเรนทราโมดีเมื่อไหร่นะก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่ามันความสัมพันธ์กับอินเดียในในมิติใหม่ของอังกฤษเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับแล้วเราค่อยมาดูกันนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นเอาเรื่องบวกนะเรื่องบวกนะเป็นเรื่องบวกเป็นในสร้างสรรค์นะเชิงสร้างสรรค์ก็เป็นมิติใหม่ไม่ต้องไปอะไรวะเนี่ยตัววันนี้มันไม่ต้องไปนั่นละเป็นเพื่อนเป็นมิตรกันเป็นมิตรกันมิตรภาพนะครับเนี่ยอะไรทางผ่านทางความสัมพันธ์ทางเชื้อสายด้วยก็มันก็ยิ่งแน่นแฟ้นขึ้นไปแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะเอาแต่เรื่องพวกพ้องเชื้อสายอย่างเดียวนะครับมันมีมิติอื่นด้วยก็ยังไงก็เป็นพลเมืองโลกเหมือนกันทุกคนแหละนะครับถ้าสามารถอยู่ร่วมกันอย่างถ้อยทีถ้อยอาศัยอยู่อย่างสงบได้ก็ไม่ว่ากันนะครับเชื้อสายใกล้กันแท้ๆสีผิวขาวด้วยกันแท้ๆก็ยังลบกันเลยรัสเซียยูเครนถูกไหมครับนี่มันก็ทำยังไงถึงจะให้ได้ตั้งสติกันได้เอาเถอะมันเราก็ติดตามแหละเราก็เป็นแค่ผู้ดูนะครับเราไม่ใช่ผู้เล่นเราก็ทำในส่วนของเรานะครับวันนี้ก็เดี๋ยวเรามาคุยเรื่องจีนกันในวันถัดไปนะครับผมวันนี้พบกันเพียงเท่านี้ก่อนมีสุขทุกคนนะครับผมยินดีที่ได้พบกันนะครับวันนี้สวัสดีครับ